นุกคิดวิทยาศาสตร์ ช่วงแรกของรายการครับชื่อช่วงว่าสนุกคิดวิทยาศาสตร์เราอยู่กับกำเนิดจักรวาลนะครับในตอนที่ 12 วันนี้เราจะพูดถึงโซลาร์ซิสเต็มหรือระบบสุริยะที่เราอาศัยอยู่ทุกวันนี้ระบบสุริยะโซลาร์ซิสเต็มนี่คือเพลงใช่ไหมที่อยู่ใน TikTok ใช่ไหมครับ ใช่ นะฮะทุกวันนี้เราอาศัยอยู่ในโซลาร์ซิสเต็มที่เราเรียกดาวฤกษ์ที่เป็นศูนย์กลางนะครับว่าดวงอาทิตย์ใช่ไหมครับโดยที่โลกของเราเนี่ยนะฮะเป็นดาวเคราะห์อันดับ3มีดาวพุธศุกร์แล้วค่อยโลกของเราโลกใช่ไหมครับแล้วค่อยดาวอังคาร แล้วหลังจากนั้นมีอะไรอีกครับแล้วก็มีหิน Saturn นี่ ยูเรนัสเนปจูนจำได้ไหมว่าดวงอาทิตย์ของเรามีอายุมาเท่าไหร่แล้ว 4,600 ล้านปีตอบฉาฉานมากนะครับแล้วมีใครทราบบ้างว่าโลกของเรามีอายุมาเท่าไหร่ 4,560 ล้านปี 4,540 ล้านปีนะครับสังเกตไหมว่าดวงอาทิตย์กับโลกเราเนี่ยมีอายุใกล้ๆกันมากเลยหมายความว่าอะไรครับหมายว่าทันทีที่เกิดดวงอาทิตย์หรือดวงอาทิตย์เนี่ยฟิวชั่นตัวเองขึ้นมาจุดตัวเองขึ้นมาจนกลายเป็นดาวฤกษ์สุกสว่างได้แล้วเนี่ยถัดมาอีกแค่ไม่กี่ล้านปีไม่กี่ล้านปีก็มีโลกขึ้นมาเลยใช่ไหมครับคือในสมมุติฐานเดียวกันของการเกิดขึ้นของดาวเคราะห์ในซิสเต็มของแต่ละซิสเต็มเนี่ยเขาบอกว่าถ้าโซลาร์ซิสเต็มนั้นมีดาวเคราะห์กี่ดวงก็ตามดาวเคราะห์เหล่านั้นเนี่ยจะเกิดขึ้นในเวลาใกล้ๆกันดาวทุกดวงที่มีอยู่ตอนนี้ในโซลาร์เราเนี่ยเชื่อได้ว่ามีอายุใกล้ๆกันก็หลังจากเกิดดวงอาทิตย์เสร็จแล้วอีกแค่60ล้านปีต่อมาก็มีโลกเกิดขึ้นแสดงว่าดาวพุธดาวศุกร์ดาวอังคารดาวเสาร์ดาวพฤหัสยูเรนัสเนปจูนก็คงเกิดขึ้นในเวลาใกล้ๆกันอาจจะต่างกันแค่ไม่กี่ปีใช่แต่มีหลักฐานอยู่อันหนึ่งซึ่งเป็นหลักฐานที่แปลกมากมีการคำนวณแล้วก็มีการคาดการณ์ว่ามีดาวดวงหนึ่งเกิดขึ้นก่อนที่จะมีดวงอาทิตย์เราครับจูปิเตอร์เราให้เขาฟังหลายครั้งเขาก็เฉลยก่อนเลยนะฮะคือดาวพฤหัสเนี่ยเป็นดาวที่พิเศษมากๆนะครับนักวิทยาศาสตร์เนี่ยทำการค้นคว้าแล้วก็ทำการวิจัยบอกว่ามีความเป็นไปได้สูงซึ่งอันนี้ต้องรอการพิสูจน์อีกหลายขั้นตอนนะครับมีความเป็นไปได้สูงที่ก่อนที่จะมีดวงอาทิตย์เรามีดาวพฤหัสขึ้นมาก่อนแล้วครับงงไหมดาวพฤหัสอยู่ดีๆดาวเคราะห์มีก่อนดาวฤกษ์ได้ยังไงใช่มันดูขัดแย้งกับหลักการไหมครับใช่แล้วมันก็เล็กกว่าดาวฤกษ์ด้วยแล้วไม่มีดาวฤกษ์แล้วดาวพฤหัสรวมตัวขึ้นมาได้ยังไงอยู่ดีๆสนามความโน้มถ่วงไปเอาจานก๊าซจากไหนมารวมกันแล้วเป็นดาวพฤหัสขึ้นมาได้แต่จะอธิบายแบบนี้เด็กๆทั้งสองฟังครับนะฮะมีข้อมูลหนึ่งที่ทำให้นักวิทยาศาสตร์เนี่ยสามารถทำความเข้าใจได้ว่าจริงๆแล้วดาวพฤหัสเนี่ยจะเป็นดาวฤกษ์เพราะเขาเป็นดาวที่มีก๊าซเป็นกลุ่มก๊าซที่พัวพันอยู่แล้วแกนกลางของดาวพฤหัสเนี่ยยังมีความร้อนสูงมากแล้วเขาก็กำลังมีปฏิกิริยากับก๊าซที่หมุนวนอยู่รอบตัวเขาถึงรวมตัวกันเป็นกลุ่มเป็นก้อนอย่างนี้ได้นะฮะมีการคาดการณ์กันว่าดาวพฤหัสเนี่ยมีปฏิกิริยาฟิวชั่นเกิดขึ้นแต่ปฏิกิริยาฟิวชั่นเนี่ยมันไม่ต่อเนื่องคือกำลังจะจุดระเบิดปุ๊บปั๊บลุกโชนกลายเป็นดาวฤกษ์แล้วอยู่ดีๆเหมือนองค์ประกอบไม่พอหรือเชื้อเพลิงไม่พอมันขัดมันไม่ต่อเนื่องไม่ติดมันไม่ต่อเนื่องมันไม่จุดกันอย่างต่อเนื่องแล้วมันก็ไม่ดูดกันอย่างต่อเนื่องสุดท้ายเลยทำให้ดาวพฤหัสเนี่ยกลายเป็นดาวฤกษ์ที่จุดไม่ติดแล้วก็มีพลังงานอื่นๆเกิดขึ้นในมุมอื่นๆแทนจนกระทั่งจุดตัวเองติดขึ้นมาแล้วกลายเป็นดวงอาทิตย์คราวนี้ดวงอาทิตย์ก็ดูดเอาก๊าซและเชื้อเพลิงทั้งหมดไปเผาผลาญของตัวเองจนทำให้ทุกวันนี้ดาวพฤหัสก็เลยกลายเป็นดาวที่ก๊าซหมุนวนอยู่ในนั้นแล้วดวงอาทิตย์แอบแบบไปดูดก๊าซมาจากดาวพฤหัสหรือเปล่าไม่เขาก็ดึงเลยทั้งโซลาร์ซิสเต็มเนี่ยดวงอาทิตย์สามารถดูดไฮโดรเจนทั้งหมดเนี่ยเข้ามาหาเขาได้เพราะว่าเขาต้องจุดระเบิดแล้วจูปิเตอร์ก็เล็กลงเรื่อยๆจูปิเตอร์ก็จะมีแรงดึงดูดของจูปิเตอร์ก็จะดึงก๊าซเท่าที่จูปิเตอร์จะดึงไว้ได้ที่เหลือโดนดวงอาทิตย์ดึงไปหมดจูปิเตอร์ก็เลยกลายเป็นจูปิเตอร์ก็เลยกลายเป็นดาวก๊าซดวงหนึ่งที่ใหญ่ขึ้นเรื่อยๆไม่ใหญ่ขึ้นเรื่อยๆครับหรือเล็กลงเรื่อยๆขนาดเท่าเดิมวงโคจรเนี่ยมันจะถูกขยายไกลออกไปเรื่อยๆตั้งแต่ดาวพุธ
จากดาวพุธมาดาวศุกร์เนี่ยก็ไม่ห่างกันมาก จากดาวศุกร์มาโลกก็ไม่ห่างกันมาก ดาวที่อยู่วงชั้นในเนี่ยเขาจะอยู่ไม่ห่างกันมาก แต่พอเลยจากดาวอังคารไปเนี่ยมันจะมีแอสเตรอยด์เบลต์อีกอันหนึ่งใช่ไหม ใช่ใช่ใช่ที่พี่พูดถึง อันนั้นก็ไกลแล้วจากอังคารไปพฤหัสนี่ไกลมาก ไกลมากๆแล้วจากพฤหัสไปเสาร์ก็ไกลอีกจากเสาร์ไปยูเรนัสไปเนปจูนไกลสุดๆเอาแถมนิดนึงได้ไหมพลูโตเนี่ยนะฮะพลูโตให้ดูวงโคจรของพลูโตครับพลูโตเนี่ยเป็นดาวที่มีคุณสมบัติใกล้เคียงที่จะเป็นดาวเคราะห์หมดเลยคือมีรูปทรงกลมนะครับหมุนรอบตัวเองนะครับมีวงโคจรรอบดวงอาทิตย์คุณสมบัติเกือบครบเลยเพียงแต่ว่าวงโคจรของดาวพลูโตเนี่ยไม่สัมพันธ์กับดาวดวงอื่นไม่สัมพันธ์กับวงโคจรของดาวดวงอื่นในโซลาร์ซิสเต็มเรารูปทรงเขาผิดออกไปซึ่งตรงนี้แหละมันมีสาเหตุตรงที่ว่าเขาคาดการณ์กันว่ามีดาวดวงหนึ่งที่มีผลต่อวงโคจรของดาวพลูโตก็เลยทำให้ดาวพลูโตกลายเป็นดาวที่ถูกตัดออกจากสมาชิกของโซลาร์ซิสเต็มเรากลายเป็นดาวเคราะห์น้อยแทน แต่ดาวนั้นก็ต้องใหญ่มากเลยสิ ใช่ถึงจะมีผลต่อวงโคจรได้ อาจจะเป็นหลุมดำก็ได้ ไม่เป็นหลุมดำถ้าเป็นหลุมดำเรารู้ งั้นดาว เพราะอยู่ใกล้ขนาดนี้ อ๋อ งั้นเราก็โดนดูดเข้าไป แต่เป็นดาวดวงหนึ่งที่อยู่ไกลมากและไม่โดนแสง ไม่โดนแสงอาทิตย์อาจจะโดนไฟเบอร์เบลต์บังครับผม เลยเห็นไม่ได้ เราเลยมองเห็นได้ยากครับผมนะฮะสรุปประมาณนี้นะครับสำหรับโซลาร์ซิสเต็มของเรานะครับไม่งั้นเด็กๆจะพาออกไปไกลเลยนะครับออกเรานี่ตอนนี้ตัวเค็มไปหมดแล้วเนี่ยออกนอกทะเลออกทะเล